อย่างที่บอกค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องทิศของคนตายค่ะTalk Sense by Or Diary นะคะไม่ได้ด้วยความที่ไม่ได้พูดเองเอาใหม่สองครั้งสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงทิศของคนตายว่าถ้าพ่อเราตายวันไหนเราจะหันทิศรูปไปทางไหนนะคะเวลาวางรูปเนี่ยมีคนถามว่าต้องวางเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ของกินน้ำแดงน้ำส้มน้ำขาวน้ำอะไรไหมไม่ต้องเลยแต่ว่าใช้รูปได้แค่อันเดียวในการแก้คือรูปหน้าศพไม่ใช่รูปทุกรูปของเขาจะมาวางได้นะต้องเป็นรูปหน้าศพเท่านั้นเอารูปหน้าศพมาวางใช่ไหมใช่โอเคซึ่งหรือถ้าไม่ใช่รูปหน้าศพทิศที่วางก็คือเคยเห็นเวลาเขาไปฝังที่วัดใช่ปะค่ะหน้ารูปอะมันหันไปทิศไหนอะไรที่ฝั่งที่ว่าเขาเรียกอะไรนะโกรธของเจ้าไม่ใช่เจดีไม่ใช่ไม่นั่นน่ะที่เห็นที่คนเห็นอยู่วัดที่มันเป็นอยู่วัดเยอะๆอ่ะสถูปเจดีก็เรียกเจดีแล้ววะนั่นแหละโกรธไม่ใช่โกรธเรื่องของนั่นแหละทุกคนรู้กันว่ามันคืออะไรไม่บางคนไปฝังอยู่ตามกำแพงวัดด้วยไงหรือถ้าต่างจังหวัดมีซึ่งจริงๆอันเนี้ยน่ากลัวมากเพราะว่าถ้ามันหันทิศผิดลูกหลานชิบหายหมดเลยใช่มาทีนี้ให้มายกตัวอย่างสักวันหนึ่งก็เอาเป็นว่าจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นลูกศิษย์อะค่ะเขาจะเรียนละเอียดกว่านี้แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนธรรมดานะคะยกตัวอย่างถ้าเกิดวันอาทิตย์นะคะถ้าเกิดวันอาทิตย์ทิศที่วางรูปนะคะให้ดีก็ควรจะเป็นเดี๋ยวนะวันอาทิตย์คือตายหรือเกิดเป็นเราเกิดสิม้าเกิดวันอาทิตย์รูปของพ่อแม่ของม้าเนี่ยต้องวางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเอาให้ดีกับเราไปเลยดีกับเราไปเลยคือกูไม่แคร์คนอื่นกูจะเอากูดีคนเดียวตายให้อยู่หลายวันในบ้านก็ดูแล้วกันว่าใครมีอำนาจสูงสุดในบ้านใช่ก็คือต้องบอกว่าไม่หรอกจริงๆถ้าเรียนมันจะดูง่ายกว่านี้เพราะมันจะต้องคำนวณเลยว่าลูกคนไหนใช่ซึ่งอันเนี้ยม้ามองว่ามันสำคัญแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็หลงลืมตรงนี้ไปแล้วขนาดลูกศิษย์สอนไปยังลืมเลยลืมขนาดฮวงซุยที่ให้บอกว่าเกิดตายเช้าตายกลางวันตายเย็นยังจำความหมายกันไม่ได้แต่อันนี้คือขอให้เขามาพึ่งเอาดวงเขาแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีเฉยๆนะในกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้รวยถ้าพ่อแม่รวยยืมดวงพ่อแม่ก็เอาทิศที่ม้าบอกก็คือเกิดวันอาทิตย์ใช่ป่ะก็เอาทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ป่ะแต่ถ้าในกรณีพ่อแม่ไม่ได้รวยแล้วกูต้องมาสร้างเองถ้าเราต้องมาสร้างเองนะคะก็จะใช้ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะอันนั้นคือมันแยกกันเลยคือเอาดวงพ่อแม่มาหนุนกับอย่าเอาพ่อแม่มาหนุนใช่เหมือนกับอย่าเอาเขามาอะไรนะฉุดแค่มาฉุดดวงเราก็ไม่เอาเนี้ยนะเดี๋ยวที่เหลือก็จะบอกก็เป็นอะไรนะส่งดวงกับฉุดดวงใช่คุณก็ต้องดูเอาว่าจะเลือกอะไรแต่จะซวยมากถ้าเกิดว่าไปที่เจดีมันเปลี่ยนไม่ได้อะแล้วเสือกไปตกไม่ดีอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นทิศอื่นที่ไม่ใช่ทิศที่เราพูดกันที่ว่าดีกับไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลางๆไปแล้วกันเพราะว่าถ้าให้เรามานั่งบอกทุกตัวเลขไม่ไหวมันก็จะมีทิศไม่ดีเราขอไม่พูดทิศไม่ดีเดี๋ยวไปทุบพ่อแม่ตัวเองไม่เอาแต่จริงๆก็ทุบได้นะเพราะมันไม่มีดวงวิญญาณแล้วคนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าผียังอยู่ที่สุสานไม่ใช่ผีก็เป็นจี้เนี่ยใช่เขาก็ไปที่เวลาคุณโดนหลอนๆอาจจะเป็นแบบเพราะหลอนเองไงคิดว่าไปสุสานเนี่ยก็ไปเป็นแบบวิญญาณเล่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยโดยปกติเขาไม่ตามล่างหรอกใครจะตามวะเน่าก็เน่าเหลือแต่กระดูกบางล่างเผาไปไม่เหลืออะไรใช่ให้กัดบอกคนเกิดวันจันทร์ถ้าพ่อกับแม่เสียรวยถ้าพ่อกับแม่รวยถ้าเราจะพึ่งเขานะคะให้คุณใช้ทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศเหนือหันหน้าลูกไปทางทิศเหนือแต่ถ้าสมมุติว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ดูแลเราพ่อกับแม่ไม่ใช่ปล่อยให้พ่อแม่ดูแลเราแต่พ่อแม่จนพ่อแม่ไม่ได้มีฐานะที่แบบมาแบบว่ากูต้องเลี้ยงดูได้อย่างเงี้ยให้เราใช้ทิศ
ตะวันตกแทนนะคะถ้าพ่อแม่ เราใช้เงินพ่อแม่เราหนุนพ่อแม่อะไรพ่อแม่ช่วยเราเงี้ยใช้ทิศเหนือแต่ถ้าเราต้องเป็นคนดูแลเขาหรือว่าเขาไม่ได้มีกำลังมาช่วยเราได้เนี่ยให้ทิศตะวันตกนะคะต่อไปถ้าเป็นคนวันอังคารนะคะถ้าพ่อแม่โอเคก็ให้ใช้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเราดูแลเองเนี่ยก็ให้ใช้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือออกกับตกอย่าสลับกันนะใช่จริงใกล้กันมากเลยนะคะ ต่อไปคนวันพุธค่ะถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่ช่วยเหลือเราอยู่เนี่ยให้ใช้ทิศตะวันออกนะคะแต่ว่าถ้าเราต้องเป็นคนดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เราใช้ทิศเหนือแทนนะคะต่อไปคนวันพฤหัสค่ะถ้าอย่างทิศแรกที่แกพูดก็คือทิศที่พ่อกับแม่ช่วยเหลือเรานะคะก็คือทิศใต้ค่ะแต่ถ้าเราต้องเป็นคนดูแลก็คือทิศตะวันออกนะคะตามด้วยคนวันศุกร์ค่ะคนวันศุกร์นะคะถ้าพ่อกับแม่ช่วยเหลือก็ทิศตะวันตกนะคะถ้าเราต้องดูแลตัวเองก็ใช้ทิศใต้นะคะอย่าสลับกันนะเดี๋ยวพี่ถามต้องเขียนดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาสลับกันได้นะคะต่อไปคนวันเสาร์ค่ะคนวันเสาร์ถ้าเราต้องให้เขาช่วยนะคะก็ใช้ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะออกเฉียงใต้แต่ว่าถ้าเราต้องเป็นคนดูแลเขาก็ใช้ออกเฉียงเหนือนะคะเฉียงเหนือกับเฉียงใต้นะคะอย่าสลับเฉียงกันนะน่ากลัวมากเลยนะถ้าผิดนี่แบบอยากคิดเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของถ้าแถมไว้นิดก็คือใครที่เรียนแล้วเป็นลูกศิษย์นะคะก็ดูองศาได้ใช่ให้กัดเอาให้ดูก็คือใน iPhone มันก็จะมีเขาเรียกอะไรcompass มันก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะคะนี่ตัวเลขตรงนี้ตัวเลขตรงนี้มีผลกับเราหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรียนกับพี่อ๋อแล้วก็ดูทิศได้ตรงๆกว่าดูทิศก็ได้ตรงๆกว่าหันให้มันได้นะอะไรอย่างนี้เนาะใช่